วัสดีครับวันนี้ก็จะมาทดสอบตัวลำโพง JBL GT6-6C ขนาด 6.5 นิ้วนะครับเป็น2ทางนะครับแต่ว่าแยกชิ้นมีวูฟเฟอร์แล้วก็ทวิตเตอร์นะครับอันนี้ติดตั้งอยู่ตัวลำโพงใหญ่ก็จะมีวูฟเฟอร์นะฮะอันนี้ปิดช่องไว้นะครับแล้วก็ทวิตเตอร์1ตัวเดี๋ยวเราจะมาทดสอบเสียงกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ